บรรยากาศริมโขงตอนกลางคืนนะเพื่อนนะนู่นเรามาสายนะเพื่อนนะเราไปที่นู่นแล้วเรือไฟประจำวันเกิดนะคะเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กับชาวเรือที่เป็นผู้ลากขึ้นลากลงก็ถือว่าท่านใดที่เรือไฟชูเรือไฟประจำวันเกิดนะเพื่อนๆนะมาย่างนะครับเพราะว่าตอนนี้เราได้นำเรือจากท้ายเมืองขึ้นมาจนถึงสถานที่จุดปล่อยแล้วก็คาดว่าท่านจะได้ประทับใจในส่วนร่วมที่เราแถมให้ท่านอีกรอบนะครับในส่วนนี้แต่ไม่ได้เลื่อนไหลไปตามนะครับเราจะจอดเก็บตัวสวนเป็นพวกเอามากเหรอลูกแม่บอกโอ้ลูกแม่ที่พัดผ่ามาได้แถมมึงพุทธขึ้นมาจากแม่น้ำโขงนี่รู้รักเปลี่ยนรักเดียงพูดแม่น้ำโขงโอ้มาซื้อหนังก่อนบุรพาลูกที่พัดผ่าจะมาไก่แม่หลายกุชิไฮร้องได้ไหมคะร้องได้ไม่ต้องร้องลำคาญร้องช่วยกัน
หัวขวนหัวหนาเห็นหนามันก็หัวขวนแล้วมันก็ไม่มาเขาเป็นคนอารมณ์ดีเห็นมันตลกมันหัวขวนหนามันก็ล่ะไหวจะพอไม่ได้ไหวผู้ไหนเลย แล้วเจ็บถามว่าบ้างกันไป ไหวจะพอเต็มเลยพอหรือยังเอาอีกมั้ยพอกินเบียร์จะป๋อง เขามาอีลีหือเจ้าจะว่าเป็นใคร ไอ้มันเป็นไข้หวัดเลยเกิดได้เงี้ยมากเราค่อยมาพ่ายหนีไปหาหมอจะเทียนหรอกว่าค่อยไข้ค่อยป่วยยังเทียนไปยิ่งขึ้นรถมานั่งหนาเธอธรรมดาครับผมมาเป้ารุ่นน้องต้องไปหาหมอโรงพยาบาลนครหาหมอหญิงเนี่ยไอ้เจ้าก็จะเป็นหลอกเป็นตัวเนาะ500 บาทแฮปปี้เบิร์ธเดย์คุณต้อมเขาเจ้าสิมาลงทุน500หรอไม่แฮปปี้เบิร์ธเดย์เจ้านี่บอก ไปทำมาสนใจบัตรตัวเขาก็หนึ่งใบเลยคนสวย